ปลาหมึกนี่ไม่ชอบเปรี้ยวปลาหมึกเปรี้ยวจะเติมไม่ได้หัวเล่นได้สิครับทุกมุกเกลือแล้วทุกคนรอเขาออกเปรี้ยวเลยคืออะไรคือเรียกว่าเปรี้ยวเปรี้ยวปลาหมึกเปรี้ยวก็เลยที่มากเลยงาเขาหรอมาตัวยักษ์ขอดแก้วมั้ยนึกว่าเดี๋ยวนะวางเนี่ยครับเวลาไม่เลี้ยวขึ้นมาเปี้ยไปเลยชิ้นผักโอเค
ตัวเล็กใช้ใหญ่ไหมครับ ปลาเล็กปลาใหญ่คะ ไม่เกี่ยว ได้เสร็จมาใส่สิโอเค นี่เชือกแล้วนะปลาหมึกนี่ไหนโอ้ยอย่าเลิกสอนเรากินง่าย เดี๋ยวถ้าก็ถึงจุด我这叫吃，这叫吃。 รอบวาซาบิได้ไหมคะรอบ好了，这很老的，台单面的ครับ好了，这很老的，台单面的ครับ มันมีชิ้นละ5 บาทเลย